ใครที่กำลังติดตามโซ่รักอัคคณีบอกเลยว่า EP 6 เป็นอีกหนึ่งตอนที่มีหลายเรื่องให้ต้องจับตาเพราะนอกจากเรื่องราวในเหมืองที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไฟกับกะเพราก็เริ่มมีอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นทุกทีโดยเฉพาะอาการของไฟที่ดูเหมือนจะเริ่มมีความรู้สึกมากกว่าที่ตัวเองยอมรับจะเรียกว่าเป็นห่วงก็ได้จะเรียกว่าคิดถึงก็ใช่แต่ถ้าจะให้พูดตรงๆนี่มันอาการหึงหรือเปล่าและที่สำคัญ EP 6 ยังเปิดปมเรื่องชาติกำเนิดและความสัมพันธ์ของกะเพรากับครอบครัวของไฟอีกด้วยวันนี้เรามาย้อนดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นใน EP 6 และทำไมตอนนี้ถึงทำให้คนดูพูดถึงกันหนักมากเปิดตอนมาก็เจอเรื่องใหญ่กะเพราถูกลวงไปติดอยู่ในเหมืองหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของ EP 6 คือกะเพราถูกลวงไปจนติดอยู่ในถ้ำเหมืองสถานการณ์ตรงนี้ทำให้เรื่องราวเข้าสู่โหมดจริงจังทันทีเพราะเหมืองไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะเข้าไปแล้วสามารถเดินออกมาได้ง่ายๆเมื่อกะเพราต้องเผชิญกับสถานการณ์อันตรายความกดดันก็เพิ่มขึ้นทันทีและแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ได้กระทบแค่ตัวกะเพราเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อคนที่กำลังเป็นห่วงเธออยู่ด้วยโดยเฉพาะไฟเพราะยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความรู้สึกของตัวละครก็ยิ่งเปิดตัวออกมาให้เห็นชัดขึ้นจากที่อาจจะพยายามเก็บอาการจากที่ไม่พูดตรงๆจากที่เหมือนจะทำเป็นไม่สนใจสุดท้ายพอเกิดเรื่องกับกะเพรามันก็เริ่มเก็บอาการไม่อยู่ทนความคิดถึงไม่ไหวประโยคเดียวแต่ทำคนดูใจสั่นหนึ่งในโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงมากของ EP 6 คือประโยคทนความคิดถึงไม่ไหวต้องหอบคำพูดมาบอกน้องถึงที่ไงแค่ประโยคนี้ก็ทำให้คนดูต้องหยุดคิดกันแล้วว่านี่มาบอกคำพูดเฉยๆจริงเหรอหรือจริงๆแล้วคำพูดคิดถึงมันมากกว่าที่ตัวเองจะเข้าใจได้เพราะถ้าไม่ได้คิดถึงจริงจะต้องเดินทางมาหากันถึงที่เลยหรือไงยิ่งพอเอาไปประกอบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งดูมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่จากคนที่เคยดูเหมือนจะอยู่กันคนละฝั่งกลับค่อยๆมีช่วงเวลาที่ต้องเข้าหากันมากขึ้นและเมื่อความใกล้ชิดเพิ่มขึ้นความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนตามไปด้วยแล้วอาการนี้เรียกว่าอะไรหึงอยู่รู้หรือยังอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้คนดูจับตามองคือเรื่องความหึงเพราะเมื่อความสัมพันธ์ของไฟกับกะเพราเริ่มขยับความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มชัดขึ้นตอนแรกอาจคิดว่าเป็นแค่ความเป็นห่วงแต่พอเริ่มมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอาการก็เริ่มออกบางทีเจ้าตัวอาจยังไม่ยอมรับด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกอะไรแต่คนดูเห็นหมดแล้วและนี่แหละคือเสน่ห์ของความสัมพันธ์คู่นี้เพราะไม่ได้มาแบบสารภาพรักกันตรงๆตั้งแต่แรกแต่ค่อยๆแสดงออกผ่านการกระทำผ่านสายตาผ่านคำพูดและผ่านความเป็นห่วงที่มากเกินกว่าคำว่าไม่สนใจจนคนดูต้องถามแทนว่าไฟหึงอยู่รู้ยังแต่ปมใหญ่กว่านั้นคือเรื่องกะเพราเป็นลูกเมียน้อย EP 6 ยังมีอีกหนึ่งปมที่ทำให้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นมากนั่นคือข่าวที่ว่ากะเพราเป็นลูกเมียน้อยของลุงอักจริงหรือไม่เรื่องนี้กลายเป็นคำถามสำคัญเพราะถ้าเป็นความจริงความสัมพันธ์ระหว่างกะเพรากับครอบครัวของไฟก็จะยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกแต่เรื่องนี้ไม่ได้ถูกปล่อยให้ค้างคาแบบไม่มีคำตอบเพราะมีคำพูดสำคัญที่ชัดเจนมากว่ากะเพราไม่ใช่ลูกเมียน้อยผมกะเพราเป็นลูกผู้มีพระคุณของผมที่ตายแทนผมไปประโยคนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คนดูได้เห็นความจริงบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกะเพราเพราะกะเพราไม่ได้มีสถานะอย่างที่คนอื่นกำลังเข้าใจแต่เบื้องหลังกลับมีเรื่องของบุญคุณและการเสียสละเข้ามาเกี่ยวข้องและคำว่าลูกผู้มีพระคุณ
นี่แหละที่ทำให้เรื่องราวของกะเพรายิ่งน่าสนใจเพราะมันหมายความว่าความสัมพันธ์ของเธอกับครอบครัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีที่มาที่ไปแต่มีอดีตบางอย่างที่ผูกคนเหล่านี้เอาไว้ด้วยกันจากความเกลียดกลายเป็นความรู้สึกดีอีกหนึ่งประโยคที่น่าสนใจมากใน EP 6 ก็คือฉันไม่ได้เกลียดเธอเลยนะฉันชอบเธอแล้วด้วยซ้ำฟังแล้วต้องบอกว่าเอาแล้วไงจากความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันและมีเรื่องให้ต้องปะทะกันอยู่ตลอดสุดท้ายกลับเริ่มมีคนยอมรับความรู้สึกของตัวเองออกมาจากไม่ชอบค่อยๆกลายเป็นไม่ได้เกลียดและอาจจะกำลังเดินทางไปสู่คำว่าชอบนี่จึงเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของความสัมพันธ์ที่ทำให้ EP 6 มีสีสันมากขึ้นเพราะละครไม่ได้มีแค่ปมดราม่าหนักๆแต่ยังสอดแทรกความรู้สึกของตัวละครเข้าไปเรื่อยๆทำให้คนดูได้เห็นว่าคนที่เคยมีอคติต่อกันก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้เมื่อได้รู้จักกันมากขึ้นหนีออกมาตั้งหลักก่อนกลับไปเผชิญความจริงอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการตัดสินใจของตัวละครที่เลือกออกมาข้างนอกเพื่อตั้งหลักเพราะบางครั้งการอยู่ในสถานการณ์ที่มีทั้งความกดดันความเข้าใจผิดและอันตรายรอบตัวการถอยออกมาก่อนก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดประโยคหนีมาข้างนอกตั้งหลักในเมืองสงบค่อยกลับเข้าไปจึงเหมือนเป็นช่วงพักหายใจก่อนที่เรื่องราวจะเดินหน้าเข้าสู่ความเข้มข้นครั้งใหม่เพราะดูเหมือนว่าทุกคนกำลังต้องการเวลาเพื่อคิดเวลาเพื่อทำความเข้าใจและเวลาเพื่อเตรียมตัวกลับไปเผชิญหน้ากับปัญหาที่รออยู่ EP 6 จึงไม่ใช่แค่เรื่องเหมืองแต่เป็นตอนที่ความรู้สึกเริ่มชัดถ้ามองภาพรวม EP 6 สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในเหมืองแต่คือการที่ความสัมพันธ์ของตัวละครหลายคนเริ่มเปลี่ยนไปกะเพราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายไฟเริ่มแสดงความเป็นห่วงออกมามากขึ้นมีคนที่ทนความคิดถึงไม่ไหวจนต้องเดินทางมาหามีคนเริ่มเปลี่ยนจากความไม่ชอบมาเป็นความรู้สึกดีขณะเดียวกันปมเรื่องอดีตและความสัมพันธ์ของกะเพรากับครอบครัวก็เริ่มถูกเปิดเผยมากขึ้นและทั้งหมดนี้กำลังพาเรื่องไปสู่จุดที่น่าติดตามมากกว่าเดิมโดยเฉพาะเรื่องของไฟกับกะเพราเพราะตอนนี้สิ่งที่คนดูอยากรู้ไม่ใช่แค่ว่าทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไรแต่คือเมื่อไหร่ไฟจะยอมรับหัวใจตัวเองเพราะถ้าทนความคิดถึงไม่ไหวถึงขั้นต้องหอบคำพูดมาบอกกันถึงที่แล้วถ้ายังบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรคนดูคงไม่เชื่อแล้วล่ะและนี่คือความแซ่บของสู้รักอัคคณี EP 6 จากเหมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจากข่าวลือเรื่องลูกเมียน้อยสู่ความจริงเรื่องลูกผู้มีพระคุณจากคำว่าเกลียดกำลังกลายเป็นคำว่าชอบและจากคำว่าไม่สนใจกำลังกลายเป็นคำว่าทนความคิดถึงไม่ไหวงานนี้บอกเลยว่าโซรักอัคคณียิ่งเดินเรื่องยิ่งมีอะไรให้ลุ้นส่วนไฟถ้ายังไม่รู้ตัวว่าหึงก็ลองถามหัวใจตัวเองดูอีกทีนะว่าถ้าไม่ได้คิดอะไรและจะคิดถึงเขาทำไมและถ้าคนดูอย่างเรามองออกหมดแล้วก็เหลือแค่รอว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะยอมรับความจริงเท่านั้น EP 6 จบไปแล้วแต่ดูเหมือนเรื่องราวของไฟกับกะเพราเพิ่งจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเท่านั้นใครดู EP 6 แล้วชอบโมเมนต์ไหนที่สุดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะและอย่าลืมติดตามโซ่รักอัคคณีกันต่อเพราะหลังจากนี้ปมความสัมพันธ์และความจริงของตัวละครจะยิ่งน่าจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละโซ่รักอัคคณีเมื่อความรักถูกปลูกไว้ด้วยอดีตและหัวใจเริ่มห้ามตัวเองไม่อยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ